สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำเมนูข้าวผัดปลากระป๋องนะคะก่อนที่จะชมขั้นตอนการทำก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราทำออกมาเพียงสัปดาห์ละ1 ครั้งค่ะวัตถุดิบของเราได้แก่ปลากระป๋องข้าวสวยไข่ไก่ผักชีมะนาวพริกไทยพริกขี้หนูน้ำตาลทรายน้ำปลาซีอิ๊วขาวและน้ำมันสำหรับผัดค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็แยกเอาเนื้อปลากระป๋องกับน้ำออกนะคะเราจะใช้เฉพาะเนื้อมันนะคะส่วนน้ำปลากระป๋องเราก็ไว้ใช้สำหรับจิ้มกับข้าวที่เราไปผัดแล้วนะคะคือเราหั่นพริกขี้หนูอะค่ะแบบนี้นะคะทำเหมือนพริกน้ำปลานะคะใส่เลยค่ะตามด้วยบีบมะนาวนะคะเติมน้ำปลาเล็กน้อยนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะเหมือนพริกน้ำปลาเอาไว้จิ้มกับข้าวค่ะนี่ก็เสร็จในเรื่องน้ำจิ้มนะคะตอนนี้เราจะมาผัดข้าวเลยค่ะเปิดแก๊สแล้วก็ใส่น้ำมันนะคะเดี๋ยวรอให้กระทะร้อนสักหน่อยนะคะแล้วค่อยตอกไข่ลงระหว่างที่เรารอน้ำมันร้อนเราก็มาวี่ปลากระป๋องเนื้อปลากระป๋องอะค่ะให้แหลกนิดนึงไม่ถึงกับว่าแหลกมากนะคะไม่ให้มันเป็นชิ้นใหญ่นะคะตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะเราจะตอกไข่ใส่เลยค่ะตีไข่ให้แตกนะคะตามด้วยเนื้อปลากระป๋องค่ะเราก็ผัดเนื้อปลากระป๋องกับไข่ให้เข้ากันนะคะหลังจากนั้นก็ใส่ข้าวสวยเลยค่ะยีข้าวให้แตกนะคะแล้วก็ผัดให้มันเข้ากันกับเนื้อปลากระป๋องเราใช้ไฟแรงเลยนะคะตอนนี้เราก็ปรุงรสชาติเลยค่ะน้ำตาลทรายค่ะซีอิ๊วขาวค่ะโรยด้วยพริกไทยนะคะสุดท้ายโรยด้วยผักชีค่ะช่วงที่โรยผักชีเราปิดแก๊สเลยนะคะหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะข้าวผัดปลากระป๋องพร้อมน้ำจิ้มตัวปลากระป๋องเองค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะว่าจะเป็นเมนูอะไรสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ